CD Scanner Housing Part by จริงเดียวชิ้นส่วนโครงครอบเครื่องสแกน CT เครื่องจักรรุ่น MRA 600ดอกกัดปลายแบนขนาด 10 มิลลิเมตรการเก็บผิวละเอียดของผนังด้านข้างของช่องว่างภายในดอกกัดปลายโค้ง R 3 มิลลิเมตรการทำความสะอาดบริเวณส่วนโค้งของช่องว่างภายในดอกกัดปลายแบนขนาด 20 มิลลิเมตรการกัดขึ้นรูปพื้นผิวที่เป็นขั้นดอกกัดปลายแบนขนาด 10 มิลลิเมตรการเก็บผิวละเอียดบนพื้นผิวส่วนล่างดอกเจาะขยายรูดี85 มิลลิเมตรการคว้านรูความเป็นทรงกระบอกน้อยกว่า 10 ไมโครเมตรความเรียบและความตั้งฉากน้อยกว่า 15 ไมโครเมตรความเป็นการร่วมของรูปประกอบน้อยกว่า 15 ไมโครเมตรเวลาการตัดเฉือน 19 ชั่วโมงสนใจสินค้าสอบถามเพิ่มเติมที่ GFRT.machinery